คิดจะเติมเกมคิดถึง Nario เกมบริการเติมเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยได้มากกว่าเติมเองลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่นะครับเพียงแค่คุณเติมเพชรแพ็คใดก็ได้กับร้าน Nario ครับ1แพ็คคุณจะได้รับ1สิทธิ์ในการสุ่ม VIP ครับผมโดยที่เราจะทำการสุ่มผู้โชคดีทุกๆสิ้นเดือนครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะสวัสดีครับผมแอลจาก Channel Mr. L นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็จะมารีวิวอาชีพชูล่าสายปลาบอลครับพร้อมทั้งเรื่องของจัดสกิลล่าบอสแบบใหม่นะครับว่าตอนเนี้ยใช้สกิลเซตไหนนะครับทำดาเมจได้ดีที่สุดนะครับตัวละครที่เอามาแสดงให้ดูตัวนี้ครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นครับผมก็จะไม่ใช่ตัวละครของผมเองเนาะจะเป็นสายเอจีที่เขาทำของเสร็จแล้วครับวันนี้ได้เอื้อเฟื้อตัวละครมาจากพี่ต้นนะครับผมสวัสดีครับพี่ต้นครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็อยากให้พี่ต้นแนะนำตัวหน่อยครับผมตัวนี้เป็นตัวละครอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อะไรครับเนสเทียครับในเซิร์ฟของเมอร์เมียนะครับมึงมีเนสเทียนะครับผมก็ตัวละครตัวนี้เป็นชูล่าสายปลาบอลนะครับก็แน่นอนว่าตัวนี้สวิตมานะครับใช่ครับผมสวิตมาก่อนอื่นถามกันเลยครับว่างบตัวนี้ครับคิดซะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในงบช่วงประมาณไหนครับงบน้อยงบกลางงบเยอะครับผมกลางๆครับกลางๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดของนิดนึงนะครับพอดีผมเห็นตัวละครตัวนี้มาครับแล้วก็ของส่วนหัวเนี่ยจะเป็นประมาณนี้มีของ2รูอีกอันนึงการ์ดมีมาสเตอร์ลิงมีการ์ดบอสการ์ดทองด้วยนะครับแล้วก็ของในตัวครับเป็นของขาวสมกับของฟ้าก็จริงแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับว่าสแตทตัวพี่เขาแน่นมากเลยขนาดใส่แค่ประดับเตตัสข้างเดียวเนี่ยยังประมาณ1,900เลยนะครับเพราะว่าของในนี้บอกเลยว่าแน่นมากๆนะครับทั้งออฟเมลทั้งการ์ดนะก็เดี๋ยวเปิดของให้ดูก่อนนะครับเหตุผลหลักๆเลยที่ผมเอาตัวละครตัวเนี้ยมาแสดงให้เพื่อนๆดูในคลิปวันนี้นะครับก็เพราะว่าคือผมมองว่าคนทั่วไปที่เป็นผู้เล่นงบน้อยแบบชาวบ้านเลยนะพอที่จะทำตามตัวนี้ได้ครับคือออฟคุณอาจจะไม่ขนาดนี้การ์ดคุณอาจจะไม่ขนาดนี้ตีบวกของคุณอาจจะหย่อนลงไปเหลือสักประมาณบวก7อะไรเงี้ยแต่ผมเห็นคนงบน้อยหลายๆคนก็ตีบวกได้เยอะนะเพราะว่าหลักๆแล้วมันก็เป็นของขาวของฟ้านะครับคืออย่างน้อยเนี่ยดาเมจคุณอาจจะไม่ขนาดนี้แต่ว่าทรงในการเล่นครับมันออกมาประมาณนี้แน่นอนครับผมเป็นทรงที่ใกล้เคียงกันคุณจะทำเอจิได้อาจจะแบบสักประมาณ1,300-1,400แต่ว่าทรงในการเล่นวันนี้จะได้มาให้เห็นภาพกันนะครับว่าเวลาเซตสกิลของตัวที่ทำของเสร็จแล้วมันจะได้ออกมาประมาณไหนครับแล้วก็ตัวละครตัวเนี้ยอย่างที่คุยไปว่าสวิตมานะครับก็อยากจะให้พี่ต้นพูดหน่อยครับว่าก่อนที่จะย้ายมาเป็นตัวนี้เนี่ยเล่นตัวอะไรมาก่อนครับเล่นสไนเปอร์ครับสายนกครับสไนใส่นกนะครับโอ้ก็เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่เป็นเมตาในเกมตัวหนึ่งตอนนี้เลยนะครับแต่ก็ตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่ดีครับเบื้องต้นเลยครับรู้สึกว่ามันมีอะไรดึงดูดที่ทำให้ย้ายมาตัวนี้ครับหนึ่งก็คือเบื่อครับเบื่อผมมันเบื่ออะไรของสไนนกหรือเปล่าครับเบื่อตอนล่าบอสด้วยครับคือเล่นสไนมาตั้งแต่เปิดเกมแล้วมันก็รู้สึกแบบเบื่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องล่าบอสนี่สำคัญอยู่พอดีเป็นคนชอบล่าบอสด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ครับแต่ว่าก็ต้อง PVP ได้ด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมครับใช่ถ้าให้มันสมดุลกันก็เลยแบบรู้สึกว่าเบื่อเพราะมาล่าบอสไม่เก่งอะไรประมาณนี้ทีนี้ครับพออาชีพนี้เข้ามาเนี่ยคือแบบมีการลังเลเตรียมของอะไรก่อนไหมครับหรือว่ามาวันแรกก็ใส่เลยคือแบบเราเบื่อเต็มที่แล้วมาวันแรกปุ๊บไปเปลี่ยนเลย ความมุ่งมั่นเป็นนิดหนึ่งนะครับผมเหมือนกับไปเปลี่ยนเสร็จปุ๊บไปหมุนกาชาเอาสนับฟ้าก่อนเลยครับอันนี้น่าจะมาจากกาชาใช่ไหมครับเนี่ยใช่ครับเนาะเตรียมของไว้แล้วนะครับเตรียมของไว้เพราะว่าทำใจไว้แล้วว่าเปิดไม่เคยเปิดกาชาของรีวิวสูงๆก็ได้ก็เลยเตรียมของไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็เหลือคลิกสุดท้ายพอดีแล้วแบบกดก็กดคลิกสุดท้ายแล้วกดปุ๊บฟ้าเด้งแล้วของที่เราเตรียมไว้ล่ะดีแล้วครับอย่างน้อยก็ได้มาอันนี้ขอขิงนิดนึงครับผมนี่ตรงข้ามกับพี่เลยงานนี้คือตอนแรกผมลังเลผมจะย้ายดีไหมแล้วผมก็ไปกดกาชาครับคลิกแรกปุ๊บออกมาเลยครับสนับ80สนับปาบอลเนี่ยแล้วมีเหรียญแค่คลิกเดียวนะผมกดทีเดียวมาเลยก็แบบสงสัยฟ้าจะสั่งมาให้เราย้ายซะแล้วอย่างเองจริงๆครับเดี๋ยวนิดนึงนะครับผมในส่วนของตรงนี้ครับคือเราก็ย้ายมาได้สักพักก็เรียกซะว่าตอนนี้ก็เล่นได้เข้ามือแล้วนะครับเพราะว่าอาชีพมันก็เข้าในเกมมาได้สักระยะประมาณนึงแล้วประมาณสักเดือนนึงได้แล้วครับทีนี้ครับในเมื่อเราเป็นคนที่สวิตมาเนี่ยครับผมอยากจะถามความเห็นของพี่เนาะว่าถ้าเกิดจะสวิตมาบ้างเงี้ยคนอื่นอยากจะสวิตกำลังเตรียมของจะสวิตอยู่เงี้ยครับแล้วมันจะต้องไปเจอกับค่าย้ายของที่เป็นเพชรฟ้าครับพี่ให้ลำดับความสำคัญในการย้ายของโดยเฉพาะอาวุธเนี่ยยังไงบ้างครับผมผมให้ความสำคัญกับการตีบวกครับครับ
แล้วลองลงมาก็จะเป็นอัปเกรดครับอัปเกรดครับผมใช่ครับเพราะว่าสองช่องเนี้ยคือเราได้อาวุธเงาด้วยครับเอามาช่วยบดอาวุธเงาได้นะครับสำคัญมากครับแล้วก็ผมขี้เกียจกลับไปหนังชีวิตใหม่ครับขี้เกียจตีบวกลูปชีวิตอะ ตีขึ้นตีลงไม่จบสักทีนะครับผมใช่ครับตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยครูสอนเราผิดนะครับมันต้อง1 2 3 4 5 6 7 8แต่ไม่ใช่นะครับชีวิตจริงมัน5 4 5 5 4อยู่นี่เฮ้ยยังดีนะพี่เวลาผมบวกเลขเนี่ยมันลงมาเหลือ3ตลอดเลย4 5 3นะ4 5 4 3 4 3 5อยู่บนแค่นี้อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนที่ใครที่เล่น ROX มานะครับก็คงจะรู้ซึ้งกันดีนะครับว่าเป็นยังไงหลังๆนี่ผมยัดปลอดภัยไว้ก่อนอย่างเดียวครับการลดเข้าไปอัดการลดเข้าไปครับบวกไม่ต้องเยอะบวก6 7ผมพอแล้วดีกว่าลงมาข้างล่างดีกว่าหัวร้อนโอเคครับผมไหนๆพี่เล่นชูล่าตัวนี้มาก็เรียกซะว่าเป็นพวกผู้เล่นบุกเบิกเลยครับที่ย้ายมาเล่นตัวนี้ใหม่ๆก็อยากจะให้พี่ลองเปรียบเทียบมุมมองในการเล่นของเราครับว่าจับมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเทียบกับสไนเปอร์สายนกตัวละครเก่าของเราเนาะการเล่นของมันเป็นยังไงครับทั้งในที่การฟาร์ม KVM แล้วก็ล่าบอสครับอันแรกเลยเอาเป็นจุดเด่นของสไนก่อนอยากจะให้พูดถึงเรื่อง KVM ก่อนครับ KVM สไนมันแรงจริงครับแต่มันบางส่วนมองเนี่ยเรามีสกิลหนีมีสกิลล็อกด้วยแล้วก็มีสกิลทำให้มันเฟดนะครับสถานะเฟดนี่ครับมีเฟียนะมีอันนี้แล้วก็ล็อกขาเนาะอันนี้ครับแล้วก็จะมีสกิลมีพุ่งด้วยนะครับใช่ครับถึงแม้ว่าพุ่งแบบดีมากครับถึงแม้ว่าพุ่งมันจะเชื่องช้าไปนิดนึงเนาะก็แต่อย่างน้อยๆพุ่งไม่โดนสโลนะครับเวลาเราโดนสโลอะไรขึ้นมามันช่วยให้เราเอาตัวรอดได้นะผมมองอย่างนั้นนะครับ3วันนี้แบบช่วยเอาตัวรอดได้ดีมากเลยแล้วก็มันมีอย่างอื่นไหมครับที่ต่างจากสไนครับเรื่องความแรงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าแรงผมว่าสไนนกมันกินกว่าอยู่แล้วครับแต่เราหลบไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดสมมุติแอดเข้ามาอย่างเงี้ยหรือไนคิเข้ามาอย่างเงี้ยเราตายยังไงคือเราโดนจับตายแน่ๆแต่คือเล่นมองปุ๊บเรามีโอกาสรอดมากกว่าครับครับผมส่วนหนึ่งตรงนี้ก็เพราะว่าตัวนี้เป็นปะบอลเนจิครับแน่นอนว่า RPG เยอะขนาดนี้ครับมันจะได้ส่วนของค่าฟรีมาด้วยครับฟรีพื้นฐานอย่างเดียว 124% ครับผมเท่าที่เล่นมาจนถึงตอนนี้ครับค่าฟรีประมาณขนาดเนี้ยเราลงไปใน KVM มันพอจะหลบชีพอะไรได้บ้างครับถ้า 124% มันหลบได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้ 100% เท่าที่ตัวเองผมลองมานะตอน KVM ผมจะใช้เป็นประดับฟ้านะครับผมมีอีกเซตนึงนะครับใส่เป็นประดับฟ้าใช่ครับ2อันนี้พอ2อันนี้รวมกันเนี่ยค่าเอจิผมมันล้นแล้วแหละมัน 2,700 กว่าแล้วค่าฟรีผมมัน 174% มั้งครับ 174% ครับผมน่าจะประมาณนั้นแหละครับ170%คือผมหลบได้ทุกนัดเลยครับยกเว้นพวกสไนสายเด็กเนาะถ้าไปเจอสไนเด็กอันนี้เขาอัพเด็กเยอะก็ลำบากนิดนึงนะครับใช่ครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีสไนเด็กมาเล่น KVM จะไปรีไซน์กันใช่ประมาณนั้นครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงครับวันนี้สังเกตเห็นว่าตัวละครตัวนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไปดูคลิปชูล่าตามช่องต่างๆแม้กระทั่งช่องผมเองที่เอามาออกนะครับหลายๆคนครับส่วนใหญ่เลยแหละ 99% จะใส่ประดับเอจิ2ข้างครับแต่ชูล่าตัวนี้ครับผมใส่ประดับขาวข้างนึงด้วยครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับผมลองแล้วครับเอจิ2ข้างมันดาเมจมันน้อยลงครับเพราะว่าเนื่องด้วยค่าเจาะกับค่าพีดาเมจของเราครับนี่นะครับมันน่าจะไม่บาลานซ์กับการที่มีเอจิ2ข้างครับครับผมยังไงซะถึงเอจิมันจะให้แอทแทกเยอะนะครับตรงนี้ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าช่องผมจะพูดเรื่องการบาลานซ์การทำของตลอดบางครั้งเราอาจจะหลงไปกับเลขแอทแทกที่เยอะครับเพราะว่าชูล่าแอทแทกหน้ามันเยอะจริงๆครับผมแบบเห็นโอ้โหแทกหลักแสนอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะเบากว่าตัวคูณก็ได้นะครับแล้วก็ลองเช็คการ์ดในตัวดีๆนะครับขนาดตัวเนี้ยการ์ดทองบานเลยนะคือขอแบบแน่นมากนะครับก็ยังใส่แบบนี้ได้ข้างนึงเลยก็อยากจะให้ลองไปเช็คดูนะครับแล้วก็มองว่าถ้าเกิดว่าเรามาฟาร์มข้างนอกหรือเราไปล่าบอสเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ค่าหลบขนาดนั้นนะลองเอาประดับตัวคูณมาใส่สักข้างนึงมันจะแรงกว่าหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปลง PVP คุณต้องการค่าหลบอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องนึงแล้วเพราะว่าเราทำตัวละครเนี่ยมันเป็นเฉพาะทางเนาะใช่ครับทีนี้ครับเมื่อกี้เกินเรื่องบอสไปแล้วครับผมมาพูดกันเรื่องล่าบอสดีกว่าครับว่าคิดว่าชูล่าบาบอนเนจิเนี่ยล่าบอสเป็นไงบ้างครับโอ้โหมันนะครับผม
มันเลยครับ มันกว่าสไนครับมันกว่าสไนนกต้องบอกสไนนกมันกว่า สไนนกมัน มัน ด้อยแล้วเนาะ สไนนกมันแบบเปอร์เซ็นต์มันถึงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีฟิลแบบกดมือผมไม่ได้เล่นกดมือมานานมากๆแล้วสำหรับเกมนี้อันนี้คือเราต้องใช้จังหวะปึ๊บกระโดดมันสนุกกว่าครับท่านที่ผมระเบิดของสไนทิ้งหมดเลยนะครับ จะว่าแล้วไปดูของสไนก่อนดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นสไนนกก็จริงเนาะแต่ไม่มีธนูแล้วธนูหายไปแล้วนะครับเพื่อนๆคือพี่ก็ทุบหม้อข้าวแล้วงานนี้คือติดใจขนาดนั้นเลย ย้ายมาเล่นตัวนี้แล้วนะครับโอ้สุดยอดเลยเอาล่ะครับตรงนี้เนี่ยก็พูดได้เลยใช่ไหมครับว่าล่าบอสสนุกกว่าแล้วก็ดาเมจเนี่ยครับทำได้แรงกว่าหรือเปล่าครับ แรงกว่าครับ ตอนนกนั่นเงา6ทำดาเมจกับวากาบอลได้ประมาณ 125M 125 1 นาทีนะครับ1 นาทีรวม125M ตัวนี้ แต่พอมาเป็นม้องเนี่ย เงา4ครับผม แล้วมันกินขาดแบบโดดเลยครับรู้สึกว่าใช่แล้วแหละนี่แหละทางของเรา อยากรู้ว่าทำดาเมจได้เท่าไหร่เดี๋ยวต้องดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆเราจะมาโชว์โรเทชันว่าจากสกิลล่าบอสยังไงแล้วตัวเนี้ย DPS ประมาณเท่าไหร่นะครับผมนะครับแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟาร์มเนาะเทียบเรื่องการฟาร์มของ2อาชีพที่เล่นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ สไนฟาร์มช้ากว่าครับ ฟาร์ม เพราะ ช้ากว่าเนาะ สไนมันยิงเป็นตัวเดียวเนาะอันนี้มันเป็นใน AOE ครับมันได้หลายตัวเหมือนวิสาดกับไนท์เลยครับตัวเนี้ย เหมือนเป็นลูกผสมใช่ไหมครับรู้สึกว่าเราเป็นกึ่งๆระหว่างไนท์ฮอกกับพิศาจ ใช่ครับแบบตู้มหนึ่งจบตู้มหนึ่งจบอย่างเงี้ย พอมีสกิลกลุ่มมันก็ฟาร์มไวครับก็จะฟาร์มไวขึ้นตรงนี้ด้วยแต่อาจจะเปลืองใบธาตุนิดนึงหรือเปล่าครับเราต้องกดธาตุด้วยเนาะ ใช่ครับแต่ถ้าไม่กดก็เปลี่ยนหมวกเป็นท่าตอนสไนนกอะครับเป็นอย่างเงี้ยครับ อันนี้ครับมีของอยู่ ใช่ การ์ดอยู่ ใช่ครับ ก็พอไปฟาร์ม ยัง กอ มี มแก การ์ ม ด เล อย ยู่ อันนี้ก็พี่ก็พูดมาได้มีเหตุผลมากเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะงบมาเยอะเนาะแล้วย้ายมาจากสายอื่นเนี่ยครับแบบย้ายมาจากวิสาดหรือว่าย้ายมาจากสไนนกอย่างเงี้ยเหมือนกันครับที่เล่นเป็นไร้ธาตุหรือว่าวิสาดอาจจะเล่นเป็นธาตุลมอย่างเงี้ยครับยังไม่ต้องรีบแปลงไปเป็นธาตุอื่นก็ได้นะคือคุณยังสามารถใช้ธาตุอันเดิมที่คุณเล่นได้นะครับแค่มันอาจจะไม่เข้ากับสัตว์เลี้ยงนิดหน่อยแต่ว่ามันใช้งานได้ครับแล้วก็เราไปลงกับอย่างอื่นก่อนดีกว่านี่เป็นมุมมองของผมเนาะไปทำอาวุธไปทำออฟเอจิอะไรให้เสร็จสับเรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาสลับธาตุทีหลังครับเพราะผมมองว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างเยอะมันถูกกว่าที่คุณแอลพูดมันถูกกว่าเลยครับ เนาะ แล้วมันประหยัดเวลากว่าด้วย ใช่ครับเราจะได้เล่นเป็นชูล่าปลาบอลสายลมไปก่อน อะไรอย่างเงี้ยพอแก้ขัดได้ครับผมอย่างน้อยก็ทำให้เราเล่นตัวใหม่ได้อย่างสบายขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยพี่ย้ายเป็นออฟไฟแล้วใช่ไหมครับเท่าที่เห็นตรงนี้ ย้ายแค่3ช่องครับ ย้ายมาแค่3ช่องเนาะเพราะว่า ใช่ครับ เดิมทีตัวนี้มันเป็นสไนนกเนาะประดับตัวนี้ก็จะเป็นประดับสเตตเป็นอินหมดเลยก็เป็นไฟ3ช่องแต่ว่าการ์ดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเอาการ์ดธาตุไฟมาใส่พอสมควรละ ใช่ครับแล้วก็รอแพทหน้าตามที่คุณแอลเคยพูดถึงการ์ดแพทหน้ามา ใช่ครับเดี๋ยวเรารอแพทหน้าเข้าแล้วผมว่าเรามาบาลานซ์กันใหม่อีกทีนึงดีกว่าเพราะว่าผมว่าการ์ดหลักๆที่เราจะเปลี่ยนคืออาวุธเพราะว่า ใช่ครับ อาวุธอันใหม่ าจะเปลี่ยหมดเลย มันดีมากเลย 3 ใบเนี้ย ใช่อาวุธมันดีมากเลยแต่เด็กอาจจะยังอยู่นะผมว่าเด็กอาจจะยังอยู่นะครับเพราะว่าสนับมันตีขนาดใหญ่เข้า75เนาะอาจจะต้องใช้ลาบอสนะครับ ใช่แล้วเรื่องนี้ด้วย ที่ผมใส่เด็กเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้เติมจัดขนาดที่ว่าเราสามารถยัดการ์ดให้การ์ดขนาดนะครับ นี่ ใน ครับ ในอเวกอะครับ นี่ครับ มันเยอะเกินกว่าเด็กได้ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้เด็ก ครับอันนี้ก็เป็นอีกคำถามนะครับที่หลายๆคนชอบถามเข้ามาว่าทำไมคนนั้นคนนี้เขาทำออฟขนาด3ช่องตรงนั้นเขาทำคุ้มเพราะว่าตรงนี้เขาเยอะแล้วครับไอ้พวกเปอร์เซ็นต์ขนาดตรงนี้เยอะทำให้เขาเอาออฟขนาดมาใส่ได้แล้วก็ดันตรงนี้ให้มันเยอะกว่าเด็กได้ส่วนใหญ่เขาก็จะดันขนาดใหญ่ครับแล้วก็อาชีพที่ทำตรงนี้เยอะๆก็จะเป็นอาชีพที่อาจจะตีขนาดใหญ่เข้า 100% อยู่แล้วหรือบางอาชีพอย่างสไนสายคิเนี้ยที่เขามี 100% 2ขนาดบางทีถ้าเกิดว่าตรงนี้เขาเยอะครับเขาทำตรงนี้ขึ้นไปเยอะเนี่ยหรือบางทีนะครับเอาการ์ดฟ้ามาใส่ครับถ้าเปอร์เซ็นต์มากพอเนี่ยมันจะแรงกว่าใส่เด็กด้วยซ้ำครับผมอะไรประมาณนั้น นี่เรื่องจริงครับ ก็ทีนี้ครับเรามาดูเรื่องของการจัดสกิลกันดีกว่าครับว่าตอนเราไปล่าบอสกับผมอันนี้มันเป็นเซตสกิลที่ต้องบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมมีเซตสกิลในใจผมอยู่อันหนึ่งที่กำลังจะอัดคลิปแต่พอดีครับโชคดีไม่ได้คุยกับพี่ต้นก่อนก็เลย
เหมือนกับว่าเอาสกิลของ2คนมาบวกรวมกันครับได้สกิลชุดใหม่ออกมาอีกแล้วซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกก่อนตรงๆเลยนะครับว่าสกิลตรงเนี้ยมันดิ้นได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็พวกสายเอจิหรือสายสเตนอะไรก็ตามเนี่ยลักษณะการจัดสกิลมันจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะเพราะว่าสายเอจิมันตีเร็วมันเรียกลูกบอลได้ไวกว่าใช่ไหมครับใช่ครับเอจิคือลูกบอลแทบไม่ขาดเลยครับตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบของเขานะครับแต่ว่าอย่าไปหลงประเด็นนะครับว่าการตีธรรมดาของเราเป็นดาเมจหลักมันไม่ใช่เพราะว่าเราจริงๆแล้วเราเป็นสายสกิลนะครับเราไม่ได้ตีแรงเราตีเพื่อเรียกลูกบอลเฉยๆหลักๆก็จะมาจากสกิลนี้นี่แหละทีนี้ครับผมเรามาดูการจัดสกิลกันดีกว่าครับว่าวันนี้ครับหลังจากที่เรามาปรึกษากันมาสักพักแล้วนะก่อนที่จะมาอัดคลิปกันครับเราได้เซตสกิลออกมาเซตหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะเป็นเซตที่น่าจะเหมาะสมกับชูล่าสายปาบอลที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับมาดูกันดีกว่าครับว่าเซตสกิลเป็นยังไงครับก็รบกวนพี่ต้นช่วยอธิบายหน่อยนะครับผมได้ครับจริงๆคือที่ทำสกิลนี้เพราะว่าขี้เกียจเล่นมือครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยสุดยอดครับแค่สกิลเดียวก็พอแล้วใช่ครับก็สกิลแรกก็จะเป็นสกิลรวมมีเบสซิ่งแล้วก็เซนครับแล้วก็ไลซิ่งดากอนสกิลนี้ครับใช่ครับแล้วก็เป็น power velocity อันนี้เอาไว้เรียกลูกบอลของเราเนาะแล้วก็อันนี้แล้วก็ light in lightning ครับอันนี้สกิลดีเด็ดของเราเลยครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับมันมีตัวคูณเปอร์เซ็นต์อยู่ครับมันแรงมากๆตัวคูณแรงมากๆ 5% ต่อชั้น20ชั้นคือ 100% นะครับตีแรงขึ้นเท่านึงคูณกับตัวคูณอื่นเข้าไปอีกครับผมวันนี้แบบสุดๆเลยครับเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บสแต็กได้ครบนะครับแล้วก็นี่เป็นเหตุผลที่สกิลเซตใหม่ครับมันจะต่างจากเซตเก่าที่ผมเคยโชว์เพื่อนๆไปก็คือเอาฟิงเกอร์ออฟเฟนซีฟออกครับแล้วก็ใส่สกิลนี้เข้ามาแทนเพราะว่าในส่วนของสกิลเนี่ยมันดัน DPS รวมจากสกิลอื่นได้ด้วยมันจะแรงมากๆครับผมต่อมาครับเป็นอันนี้ครับอันนี้ก็เป็นรวมนะครับเป็นเซนกับไอ้ investigate investigate ก่อนหน้านี้มันจะมีคีย์เวฟครับแต่ว่าคีย์เวฟอันนี้ด้วยคุณแอลลองแล้วมันคีย์เวฟเอาคีย์เวฟออกมันเอาไทเกอร์แคนนอนเข้ามามันแรงกว่าครับครับคือตอนแรกพี่ต้นเขาใช้วิธีการกดมือนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเอาเซตเบื้องต้นก่อนที่จะปรับกันไปลองนะก็ให้ปลดนี่นะครับเอา Tiger Cannon Auto ตรงนี้ออกแล้วก็กดมือเอานะแล้วก็ใส่คีย์เวฟเข้าไปนะครับแล้วก็ลองวัด DPS ดูกับตัวเราก็ได้ครับว่าไม่แน่นะครับตัวเราเนี่ยทำแบบนั้นอาจจะเหมาะกว่าเซตนี้ก็ได้เพราะว่าทำแบบนี้มันกินลูกบอลมากกว่านะครับตัวเราอาจจะยังเรียกลูกบอลไม่ทันก็ได้เนาะตรงนี้มันแอตแทกสปีดมันค่อนข้างสำคัญด้วยนะครับครับต่อมาก็จะเป็นอันนี้Rising Dragon ครับRising Dragon แล้วก็อะไรนะผมChecker ครับมีChecker เนาะแล้วก็เป็น Tiger Cannon ที่เราตั้งออโต้ครับแล้วก็อันนี้เป็นอีกสกิลหนึ่งที่สำคัญแล้วผมเองก็มองข้ามไปนะครับอันนี้ได้จากพี่ต้นมาเต็มๆนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่เจาะยังไม่พอครับมันได้ค่าเจาะเพิ่มเข้าไปจากอาวุธเงาด้วยครับทุกกระโดดได้กระโดดแล้ว 6% นะครับครับเงา5ได้ 6% นะครับถ้าเกิดว่าอันนี้เงา4เนาะเงา4 6% นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำเงาขึ้นไปอีกเนี่ยถึงเงา5เงา6นี้ได้แบบ 8% 10% เลยนะครับเยอะมากๆเลยนะใช่ครับมันดีมากๆเลยเหมือนเราใส่การ์ดบอส3 ใบครับใช่มันก็จะทำให้เราเจาะค่าเจาะเราเยอะขึ้นโดยที่เราแค่ขยันกดมือเข้าไปนิดนึงแล้วก็อันนี้เนาะจะเป็นสกิลอันเดียวเลยนะครับที่เราจะคุมมือนะครับผมที่เหลือเนี่ยจะเป็นสกิลออโต้หมดเลยเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตการใช้งานถ้าเกิดเงื้อไปตรงไหนก็เดี๋ยวขออภัยพี่ต้นด้วยก่อนเลยนะครับพอดียังเล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่มาสาธิตกันเลยครับไฟหมดครับก่อนอื่นครับกดไฟก่อนก็สัตว์เลี้ยงครับเอามาตะป่ะครับเอาออกให้หมดเลยครับเอาละทีนี้เริ่มต้นครับเราก็จะออโต้เลยเนาะครับไปเลยครับผมแล้วเราจะสลับมาหน้าที่มีพุ่งครับหลังจากที่เราปาบอลเสร็จครับเราจะพุ่ง3 ทีแล้วก็นี่เนาะรอกระพริบรอบัฟกระพริบนะครับแล้วก็จะพุ่งใหม่สังเกตว่าลูกบอลเนี่ยไม่ค่อยลดเลยนะครับทั้งที่ใช้สกิลรัวๆขนาดนี้แล้วก็ใช้สกิลไลท์นิ่งที่ใช้ลูกบอลจนหมดตัวด้วยนะเพราะว่าตัวนี้แท็กสปีดมันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับทำให้เขาเนี่ยเรียกลูกบอลกลับมาได้เร็ว
DPS ก็จะประมาณที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับตัวที่ของประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าตัวเราของน้อยกว่านี้นะครับก็อาจจะดรอปลงไปนิดหน่อยแต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราทำของมาระดับหนึ่งให้เราตีเร็วได้แล้วเนี่ยทรงในการเล่นสไตล์การเล่นครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันครับแล้วก็จริงๆแล้ววิธีการเซตสกิลเนาะมันไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวนะครับสำหรับอาชีพนี้เพราะว่าอย่างที่ผมคุยกับพี่ต้นไปใช่ไหมครับคืออาชีพชูล่าสายปลาบอลถ้าคุณสายเอจิด้วยเนี่ยมันมีแฟกเตอร์อะไรหลายอย่างให้ต้องคิดนอกจากเรื่องคูลดาวน์วนทันไหมยังมีเรื่องของลูกบอลเลี้ยงทันหรือเปล่าลูกบอลจะเลี้ยงทันไม่ทันก็อยู่ที่เลเวลอาวุธเงาเราอีกอยู่ที่ความเร็วในการโจมตีเราอีกครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้นะครับอาจจะไม่ตรงกับตรงนี้สัก 100% นะแต่ว่าใช่ครับเพราะว่ามันต้องหาจังหวะให้ได้คนเล่นนะครับต้องลองมาเข้าไอ้ห้องฝึกนี้บ่อยๆครับจะได้จับจังหวะตัวเองได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ให้เหมาะกับตัวเองครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับก็เป็นคำถามสุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับอยากจะฟังความเห็นของพี่ต้นนะครับว่าระหว่างชูล่าปาบอลสายจิกับสายสเตนเนี่ยครับพี่มองว่าข้อแตกต่างของมันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับคือสายสเตนเนี่ยมันหลบไม่ได้อย่างเดียวครับคือตัวผมเองผมชอบเล่น KVM ด้วยไงผมก็เลยเลือกที่จะเล่น AG ผมลองหมดแล้วนะผมลองสเตนแล้วเหมือนกันเป็นเหตุผลที่ออฟแมวเนี่ยไม่ใช่ขนาดนี้แน่ๆใช่ไหมครับเนี่ยใช่ครับผมรีไปรีมาเลเวลมันก็ขึ้นไปขึ้นมาแบบตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับก็อันนี้เป็นมุมมองของผมนะครับคือตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าของผมยังไม่ถึงเท่าไหร่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าส่วนตัวผมนะผมไม่เคยเอาชูล่าไปลง KVM เลยครับเต็มที่ก็คือเอาไปลงวอลใช่ครับคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากตัวมันเลยก็คือเรื่องความบางครับคือตัวมันเองเนี่ยมาใส่ชุดเซตเดียวกับวิสัททำให้ผมรู้สึกว่าการที่มันไม่มีโล่นะครับชูล่าเนี่ยความหนาของตัวมันเนี่ยจะพอๆกับวิสัทสายคาถา2 มือครับที่ไม่มีอินครับก็คือกันเวทไม่ได้ด้วยก็คือโดนทุกอย่างแรงหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถหลบอะไรได้บ้างครับผมรับมาทุกอย่างเต็มๆเลยเนี่ยมันจะโดนหนักมากเลยโดยเฉพาะตอนวอร์ที่แบบคู่ต่อสู้เราไม่ได้มีแค่5 คนนะครับมันมีโอกาสโดนกระทืบเยอะมากมันบางมากครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะเชียร์นะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไม่ใช่แค่งบน้อยๆนะแค่แบบงบกลางๆด้วยนะครับผมจะแนะนำว่าให้คุณมาเล่นสายเอจิจะดีกว่าเพราะว่ามันจะทำอะไรได้หลากหลายมากครับคือคุณจ่ายทีเดียวคุณล่าบอสได้คุณ KVM ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปเล่นสายสเตนคุณต้องเป็นคนงบเยอะขึ้นไปเลยครับที่สามารถทำของหนักๆได้ไม่งั้นผมจะไม่แนะนำให้คุณเล่นเท่าไหร่เนาะอย่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็จะยืนยันคำเดิมครับเวลามีคนมาถามผมนะว่าตกลงเนี่ยจะเล่นสเตนหรือเอจิดีคำตอบผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับจากที่คุยกับใครหลายๆคนรวมทั้งพี่ต้นมาแล้วด้วยนะก็คือถ้าเกิดว่าอย่างแรกเลยต้องดูงบเหมือนครับที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ถ้าคุณไม่ใช่คนที่งบหนาจริงๆผมแนะนำว่าให้เล่นสายเอจิดีกว่าเพราะว่าโดยรวมๆมันทำอะไรได้หลากหลายกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่งบเยอะขึ้นไปเลยครับต้องมาดูแล้วละครับว่าคุณต้องการอะไรครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะล่าบอสจ๋าๆไม่ต้องมาเซตสกิลปวดหัวแบบที่ผมกับพี่ต้นทำกันอยู่วันนี้ใช้ชุดเดียวจบๆไม่ต้องมาเลี้ยงลูกบอลเนาะก็เล่นสายสเตนครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยคิดว่าเฮ้ยผมอยาก KVM ด้วยอยากจะแบบให้ทำอะไรได้มากขึ้นไม่ใช่ตัวบางๆโดนอะไรก็ตายครับแน่นอนว่าค่าหลบมันหลบสกิลไม่ได้แต่อย่างน้อยมันก็หลบการโจมตีธรรมดาได้มันก็ยังทำอะไรได้บ้างมีอะไรที่ป้องกันตัวได้บ้างนะครับถ้าเกิดว่าค่าสเตนเนี่ยหลบอะไรไม่ได้มันก็รับเต็มตีนเนาะสายเอจิใน KVM มันก็จะเล่นได้โดดเด่นนะครับแล้วก็อย่างที่คุยกันไปนะครับว่าปกติพี่ต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาลง KVM จะใส่แบบเอจิ2 ข้างค่าฟรีของเขาครับอยู่ที่ 170% เลยนะโดยที่ยังไม่มีบันทึกการต่อสู้ด้วยนะครับตรงเนี้ยมันเยอะมากพอเลยนะที่จะหลบพวกอาชีพสายคีอะไรต่างๆได้ใช่ไหมครับใช่ครับอันนี้174คือมันเยอะมากแล้วเพราะปกติเท่าที่ผมไปศึกษามาเนาะผู้เล่นที่ยังไม่เป็นต่านนะครับพวกที่เป็นอาชีพสายตีธรรมดาทั้งหลายถ้าเกิดว่าอาวุธเงาของเขาเนี่ยมันมีค่าไฟนอลฮิตให้มาด้วยอย่างเช่นอันเนี้ยสายคีเนาะเขาก็จะมีค่าเนี่ยครับไฟนอลฮิตให้มาด้วยปกติแล้วเนี่ยไฟนอลฮิตโลฮิตในตัวเขาเป็นอาชีพที่ไม่อัปเดตฮิตเขาจะอยู่ราวๆ 70% ครับประมาณ 70% บวกลบนิดหน่อยถ้าเกิดว่าคุณทำหลบได้เยอะขึ้นไปเนี่ยมันก็จะหลบได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นตามไปด้วยสมมุติว่าทำได้สัก120ก็หลบได้ครึ่งนึงถ้าทำได้170เหมือนชูล่าของพี่ต้นตัวเนี้ยก็แทบจะหลบ100เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปเจอกับอาชีพอย่างสไนนกอันนี้ก็ขออนุญาตถามนิดนึงครับพอจะจำได้ไหมครับว่าไฟนอลฮิตของสไนนกตอนที่เราเล่นเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ครับอุ้ยน้อยมากครับขนาดผมอัปเดตเยอะมากเลยนะตอนนั้นถ้าเกิดว่าตามที่ผมไปดูมาเนาะค่าฮิตของสไนนกครับเต็มที่เนี่ยสำหรับตัวละครทั่วไปที่ไม่ใช่ต่านครับเขาจะอยู่ประมาณ 35-40% ครับไฟนอลฮิตตรงนี้เนี่ยมันก็นั่นแหละครับคุณทำค่าหลบสักประมาณ100 ต้นๆนะสไนนกเนี่ยก็แทบจะยิงไม่โดนแล้วครับผม
แล้วก็ เราโดนสกิลอยู่นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเราต้องย้ำนะครับเราโดนสกิลอยู่นะครับเราตัวเราบางด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามันจะไล่เทียมทานไปสักทุกเรื่องเนาะใช่ครับโอเคครับสุดท้ายนี้พี่ต้นมีอะไรอยากจะเสริมอีกไหมครับก็ไม่มีนะครับก็แค่อยากให้เพื่อนๆเล่นแบบถูกทางหน่อยจะได้สนุกไม่ใช่แบบว่าไปผิดทางเหมือนผมก็บอกตรงแล้วผมผิดทางไปหลายรอบมากทำให้เบื่อไปช่วงหนึ่งก็นั่นแหละครับยังไงก็มีคนรอมาให้แล้วนะครับอย่างน้อยๆตัวนี้ถึงคุณอาจจะตีโบตามไม่ถึงอาจจะแบบเฮ้ยอัปเกรดเยอะไปนิดตีโบเยอะไปนิดการ์ดเยอะไปนิดแต่ว่าย่อนลงมาผมดูแล้วแหละว่ามันเล่นได้ครับแล้วมันออกมาทรงนี้นี่แหละก็จะให้เพื่อนๆดูแล้วก็ไปปรับใช้ให้มันเหมาะกับตัวเองนะครับอย่าไปก๊อปปี้อะไรมาแบบที่มันไม่เข้ามือเรามันอาจจะเล่นไม่เหมาะกับตัวเราก็ได้เนาะโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับขอขอบคุณแขกรับเชิญในวันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากๆเลยนะครับที่เอื้อเฟื้อตัวละครมาให้ทดลองครับได้ครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ